มากับฉันมาเดี๋ยวสินี่มันเรื่องอะไรกันน่ะขวับไปคุยกันบนรถเข้าไปโอ๊ยอะไรของเขากันนะปังกึกลึ้งตกลงว่านี่มันเรื่องอะไรกันหรอวินดูทำไมเธอออกมาเจอใครถึงไม่เห็นก่อนอะไรกันนะก็นึกว่าเรื่องอะไรซะอีกที่แท้ก็เรื่องแค่นี้เองเหรอฮะเรื่องแค่นี้การที่เธอไปไหนกับผู้ชายคนอื่นมันไม่ใช่เรื่องแค่นี้หรอกนะแปะแล้วตกลงนี่มันเรื่องอะไรกันล่ะเธอทำกับมันกี่ครั้งแล้ว นี่นายหมายความว่าอย่างไรฉันอ่านหมดแล้วที่เธอนัดเจอกันกับมันนี่คิดจะปิดบังไปได้อีกนานแค่ไหนไอพี่คิงอะไรนั่นที่เธอเคยเล่าว่าเป็นแฟนเก่าด้วยสินะเธอคงจะติดใจมันมากเลยใช่ไหมล่ะถึงจัดขาดกันไม่ได้สักทีทั้งที่มีฉันอยู่แล้วฟังนะนายน่ะเข้าใจผิดไปใหญ่แล้ววินนั่นน่ะพี่คิงนัดฉันไปอุปากเถอะฉันไม่อยากจะได้ยินคำโกหกอะไรจากปากสกปรกของเธออีกทางนั้นแหละพูดกึกบึ้งโอ๊ยนี่นายขับรถเร็วมากเลยใจเย็นๆสิวินนายขับเร็วเกินไปแล้วนะกึกยืดนายจะไม่ใช่ไหมจะไม่ยอมฟังอะไรด้วยสินะงั้นฉันจะไปเองเฮ้ยยายโง่เอียดฟูแฮกนี่เธอคิดว่าตัวเองมีสิทธิ์ทำท่าทางแบบนี้เหรอนั่นนายบีบแขนฉันแรงเกินไปแล้วนะครับโอ๊ยตึงอะไรน่ะจู่ๆก็เดี๋ยวสิยะเป็นอะไรของนายน่ะฉันโหอัศวินปาฏิหาริย์แห่งกาลเวลา